ถามว่าพร้อมไหมคะพร้อมที่จะขึ้นเรือไหมคะไม่พร้อมเลยนะคะดูเสื้อโอ้หน้าผมดูค่ะคือต้องบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยฟ้ากะรอแล้วจันหนึ่งเรือมารอแล้วเดี๋ยวดูกันแกงพ่อหมูบายบายช่างภาพวันนี้ของเราคือได้ยังคะ อันนี้สุดเอาตัวแล้วค่ะ แล้วใช่ไหมคะวันนี้ลูกเราทำอะไรเรามา เรือที่เกิดอะไรเรือยาวค่ะ